แม้อีก 5 ปีข้างหน้า 10 อาชีพที่เราคุ้นเคยอาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะงานบางอย่างที่เคยต้องใช้มนุษย์หลายคนวันนี้ AI สามารถทำเสร็จได้ภายในไม่กี่นาทีแต่ทั้ง 10 อาชีพไม่ได้มีความเสี่ยงเท่ากันเราจะเริ่มจากอันดับ 10 และค่อยๆไปถึงอันดับ 1ซึ่งเป็นงานที่ AI สามารถรับช่วงต่อได้เกือบทุกขั้นตอนและอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่อาจอยู่ในรายชื่อนี้ด้วยแล้วอาชีพใดเสี่ยงมากที่สุดก่อนเริ่มต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าอาชีพที่อยู่ในรายการนี้ไม่ได้กำลังจะหายไปทั้งหมดและไม่ได้หมายความว่าทุกคนในอาชีพเหล่านี้จะต้องตกงานสิ่งที่กำลังถูกแทนที่ก่อนคืองานพื้นฐานงานที่มีกฎชัดเจนและงานที่ต้องทำซ้ำในรูปแบบเดิมทุกวันเมื่อ AI สามารถช่วยให้พนักงาน1คนทำงานได้เท่ากับหลายคนบริษัทอาจไม่จำเป็นต้องรับพนักงานใหม่มากเท่าเดิมโดยเฉพาะตำแหน่งระดับเริ่มต้นการจัดอันดับครั้งนี้จึงพิจารณาจากความสามารถของ AI ในการรับช่วงงานพื้นฐานของแต่ละอาชีพโดยอันดับ 10 มีความเสี่ยงน้อยกว่าและอันดับ 1 มีความเสี่ยงถูกลดจำนวนมากที่สุดเราไปเริ่มกันที่อันดับ 10 โปรแกรมเมอร์หลายคนอาจแปลกใจที่โปรแกรมเมอร์อยู่ในรายการนี้เพราะอาชีพดังกล่าวเคยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในงานที่มั่นคงที่สุดในยุคดิจิทัลแต่ปัจจุบัน AI สามารถเขียนโค้ดสร้างเว็บไซต์ตรวจหาข้อผิดพลาดและอธิบายการทำงานของโปรแกรมได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีงานที่เคยต้องแบ่งให้โปรแกรมเมอร์ระดับเริ่มต้นหลายคนอาจเปลี่ยนเป็นการให้ AI สร้างโค้ดเบื้องต้นแล้วใช้โปรแกรมเมอร์ที่มีประสบการณ์ตรวจสอบและแก้ไขส่วนที่มีความเสี่ยงมากที่สุดจึงเป็นงานเขียนโค้ดพื้นฐานงานสร้างหน้าเว็บไซต์ทั่วไปงานทดสอบซ้ำๆและงานแก้ไขข้อผิดพลาดที่ไม่ซับซ้อนอย่างไรก็ตาม AI ยังสามารถสร้างโค้ดที่ผิดพลาดหรือมีช่องโหว่ด้านความปลอดภัยได้โปรแกรมเมอร์ที่เข้าใจการออกแบบระบบความต้องการของธุรกิจและการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลจึงยังมีความสำคัญทางรอดของโปรแกรมเมอร์ไม่ใช่การแข่งขันว่าใครพิมพ์โค้ดได้เร็วกว่า AI แต่คือการเรียนรู้วิธีใช้ AI แล้วตรวจสอบว่าโค้ดเหล่านั้นถูกต้องปลอดภัยและตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริงหรือไม่อันดับที่ 9 นักตัดต่อวิดีโอทุกวันนี้ AI สามารถตัดช่วงเงียบสร้างคำบรรยายเลือกไฮไลท์ปรับเสียงลบพื้นหลังและเปลี่ยนวิดีโอยาวให้กลายเป็นคลิปสั้นได้โดยอัตโนมัติงานที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมงอาจเสร็จได้ภายในไม่กี่นาทีงานที่เสี่ยงมากที่สุดคือการตัดต่อแบบพื้นฐานเช่นคลิปพูดหน้ากล้องคลิปสัมภาษณ์คลิปสรุปกิจกรรมหรือคลิปที่ใช้รูปแบบเดิมซ้ำกันทุกตอนลูกค้าบางรายอาจเลือกใช้ระบบอัตโนมัติหรือให้พนักงานภายในใช้ AI ทำงานเหล่านี้เองแทนการจ้างนักตัดต่อเพิ่มเติมแต่การตัดต่อที่ดีไม่ได้เกิดจากการนำภาพมาต่อกันเท่านั้นนักตัดต่อยังต้องเข้าใจจังหวะอารมณ์และรู้ว่าควรเปิดเผยข้อมูลตอนไหนเพื่อทำให้คนดูติดตามต่อ AI อาจเลือกภาพที่คมชัดที่สุดได้แต่ยังไม่เข้าใจความรู้สึกของผู้ชมได้เท่ากับมนุษย์ที่มีประสบการณ์นักตัดต่อที่มีเพียงทักษะใช้โปรแกรมอาจแข่งขันยากขึ้นแต่คนที่เล่าเรื่องเป็นกำกับอารมณ์ได้และใช้ AI ช่วยลดเวลาทำงานจะสามารถผลิตงานได้เร็วและมีคุณภาพมากกว่าเดิมอันดับที่ 8 กราฟิกดีไซเนอร์ AI สามารถสร้างภาพโฆษณาลบพื้นหลังเปลี่ยนสีสินค้าออกแบบภาพตัวอย่างและสร้างผลงานหลายรูปแบบจากคำสั่งไม่กี่ประโยคงานกราฟิกพื้นฐานเช่นการปรับขนาดภาพใส่ข้อความทำแบนเนอร์จากเทมเพลตหรือเปลี่ยนสีชิ้นงานจึงมีโอกาสถูกลดมูลค่าลงธุรกิจขนาดเล็กบางแห่งอาจสร้างภาพง่ายๆด้วยตัวเองได้โดยไม่จำเป็นต้องจ้างนักออกแบบทุกครั้งแต่การสร้างภาพที่ดูสวยไม่ได้หมายความว่าภาพนั้นจะขายสินค้าได้หรือเหมาะสมกับตัวตนของแบรนด์ AI ยังอาจสร้างข้อความผิดรายละเอียดไม่ต่อเนื่องและไม่เข้าใจความต้องการที่ลูกค้าอธิบายออกมาไม่ชัดเจนกราฟิกดีไซเนอร์ที่ทำหน้าที่เพียงรับคำสั่งและผลิตงานตามเทมเพลตจึงมีความเสี่ยงมากขึ้นส่วนคนที่สามารถคิดคอนเซปต์วางระบบแบรนด์เข้าใจกลุ่มเป้าหมายและควบคุม AI ให้สร้างภาพในทิศทางเดียวกันจะกลายเป็นผู้กำกับงานสร้างสรรค์มากกว่าผู้ผลิตภาพเพียงอย่างเดียวในอนาคตลูกค้าอาจไม่ได้จ่ายเงินเพราะนักออกแบบใช้โปรแกรมเก่งแค่ไหน
แต่จ่ายเงินเพราะนักออกแบบรู้ว่าต้องสื่อสารอะไรจึงจะทำให้ผู้ชมสนใจ อันดับที่ 7 เลขานุการ เลขานุการต้องดูแลตารางประชุมร่างอีเมลจดบันทึกสรุปรายงานเตรียมเอกสารและติดตามงานจากหลายฝ่ายงานจำนวนมากเหล่านี้ AI สามารถช่วยดำเนินการได้แล้ว AI สามารถสรุปการประชุมแยกหัวข้อสำคัญสร้างรายการงานที่ต้องทำและร่างอีเมลติดตามผลได้ทันทีบริษัทอาจใช้ระบบเดียวจัดการงานที่เคยต้องใช้ผู้ช่วยหลายคนโดยเหลือมนุษย์ไว้ตรวจสอบและจัดการเฉพาะเรื่องสำคัญงานเลขานุการที่ทำหน้าที่เพียงรับข้อมูลจัดเอกสารและส่งต่อข้อความจึงมีโอกาสลดลงแต่เลขานุการที่รู้วิธีประสานงานเข้าใจความต้องการของผู้บริหารและสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ยังถูกแทนที่ได้ยาก AI อาจหาช่วงเวลาว่างในปฏิทินได้แต่มันไม่รู้เสมอไปว่าการประชุมใดควรเลื่อนบุคคลใดควรได้รับการติดต่อก่อนหรือควรพูดอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางรอดจึงอยู่ที่การพัฒนาจากผู้จัดการเอกสารไปเป็นผู้ประสานงานและผู้ช่วยตัดสินใจที่ผู้บริหารไว้วางใจอันดับที่ 6 พนักงานบัญชี AI สามารถอ่านใบเสร็จบันทึกค่าใช้จ่ายจัดหมวดรายการตรวจสอบยอดและค้นหาตัวเลขผิดปกติจากข้อมูลจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วงานบัญชีพื้นฐานที่ต้องคัดลอกตัวเลขจากเอกสารเข้าสู่ระบบจึงมีความเสี่ยงสูงขึ้นซอฟต์แวร์บัญชีสามารถเชื่อมต่อกับธนาคารออกใบแจ้งหนี้และสร้างรายงานเบื้องต้นโดยอัตโนมัติทำให้ธุรกิจขนาดเล็กใช้พนักงานน้อยลงได้แต่งานบัญชีไม่ได้มีแค่การบันทึกตัวเลขเพราะยังเกี่ยวข้องกับภาษีกฎหมายการวางแผนและความรับผิดชอบต่อข้อมูลทางการเงิน AI อาจตรวจพบรายการผิดปกติได้แต่ยังต้องมีมนุษย์พิจารณาว่าเกิดจากความผิดพลาดการทุจริตหรือเป็นรายการที่มีเหตุผลทางธุรกิจรองรับพนักงานบัญชีที่ทำได้เพียงกรอกข้อมูลอาจได้รับผลกระทบก่อนส่วนคนที่สามารถวิเคราะห์สถานะทางการเงินวางแผนภาษีและให้คำแนะนำแก่ธุรกิจจะยังคงเป็นที่ต้องการอนาคตของงานบัญชีจึงอาจเปลี่ยนจากการเป็นผู้บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นไปเป็นผู้ช่วยวางแผนว่าสิ่งใดควรเกิดขึ้นต่อไปอันดับที่ 5 นักเขียนบทความ AI สามารถสร้างบทความคำอธิบายสินค้าโพสต์ประชาสัมพันธ์และเนื้อหาสำหรับเว็บไซต์ได้หลายชิ้นภายในเวลาไม่กี่วินาทีงานเขียนที่ใช้โครงสร้างเดิมเปลี่ยนเพียงชื่อสินค้าหรือคำค้นหาจึงมีโอกาสถูกแทนที่มากที่สุดบริษัทสามารถให้ AI สร้างต้นฉบับแล้วใช้มนุษย์เพียง1 คนตรวจแก้แทนการจ้างนักเขียนหลายคนแต่ AI มีข้อจำกัดสำคัญเพราะมันสามารถเขียนข้อมูลผิดโดยน้ำเสียงที่ดูมั่นใจและอาจนำข้อมูลเก่าหรือข้อมูลที่ไม่มีแหล่งอ้างอิงมาใช้มันไม่มีประสบการณ์จริงไม่สามารถลงพื้นที่และไม่สามารถสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญได้ด้วยตัวเองนักเขียนที่เพียงรวบรวมข้อมูลทั่วไปจากอินเทอร์เน็ตอาจแข่งขันยากขึ้นแต่คนที่ค้นคว้าตรวจสอบข้อเท็จจริงและนำเสนอมุมมองเฉพาะตัวยังมีสิ่งที่ AI ทดแทนได้ยากเมื่อโลกเต็มไปด้วยบทความที่สร้างได้อย่างรวดเร็วเนื้อหาที่มีคุณค่าจะไม่ใช่เนื้อหาที่ยาวที่สุดแต่เป็นเนื้อหาที่น่าเชื่อถือและให้ข้อมูลซึ่งหาไม่ได้จากบทความทั่วไปอันดับที่ 4 นักแปลภาษาระบบแปลภาษาด้วย AI สามารถแปลอีเมลเว็บไซต์เอกสารและคำบรรยายวิดีโอได้อย่างรวดเร็วงานแปลทั่วไปที่ไม่มีศัพท์เฉพาะจึงอาจถูกส่งให้ AI ทำก่อนแล้วค่อยให้มนุษย์ตรวจสอบภายหลังวิธีนี้ช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายทำให้จำนวนงานแปลพื้นฐานและค่าจ้างต่อชิ้นมีโอกาสลดลงแต่ภาษาไม่ได้มีเพียงความหมายตามพจนานุกรมประโยคเดียวกันอาจมีความหมายแตกต่างกันตามน้ำเสียงวัฒนธรรมและสถานการณ์เอกสารกฎหมายการแพทย์งานวรรณกรรมและข้อความโฆษณายังต้องการผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจผลกระทบของแต่ละคำเพราะหาก AI แปลผิดในบทสนทนาทั่วไปเราอาจเพียงอ่านแล้วรู้สึกแปลก
แต่ถ้ามันแปลผิดในสัญญาหรือเอกสารทางการแพทย์ผลกระทบอาจร้ายแรงกว่านั้นมากนักแปลในอนาคตจึงอาจไม่ได้แปลทุกประโยคตั้งแต่ต้นแต่จะทำหน้าที่ตรวจสอบปรับสำนวนและรับรองว่าข้อความจาก AI ถูกต้องและเหมาะกับผู้รับสารอันดับที่ 3 แอดมินตอบแชทลูกค้าของร้านค้าออนไลน์มักถามคำถามเดิมซ้ำๆเช่นราคาเท่าไหร่มีสีอะไรส่งของวันไหนและตรวจสอบสถานะสินค้าได้อย่างไร AI Chatbot สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมงและรองรับลูกค้าหลายร้อยคนพร้อมกันร้านค้าที่เคยใช้แอดมินหลายคนอาจลดจำนวนพนักงานแล้วให้มนุษย์รับช่วงเฉพาะกรณีที่ระบบตอบไม่ได้แอดมินที่มีหน้าที่คัดลอกข้อความเดิมมาตอบลูกค้าจึงอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าผิดต้องการต่อรองหรือกำลังไม่พอใจการตอบตามข้อความสำเร็จรูปอาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายกว่าเดิมมนุษย์ยังมีบทบาทในการอ่านอารมณ์แก้ปัญหาที่ไม่มีคำตอบตายตัวและตัดสินใจว่าควรทดเชยลูกค้าอย่างไรแอดมินที่รู้จักสินค้าปิดการขายได้และเปลี่ยนลูกค้าที่ไม่พอใจให้กลับมาเชื่อมั่นจะมีคุณค่ามากกว่าคนที่ทำหน้าที่ตอบคำถามพื้นฐานอันดับที่ 2 พนักงาน call center AI ในปัจจุบันไม่ได้สื่อสารผ่านตัวหนังสือเท่านั้นแต่มันสามารถฟังและตอบกลับด้วยเสียงที่ใกล้เคียงมนุษย์มากขึ้นระบบสามารถตรวจสอบสถานะคำสั่งซื้อแจ้งยอดรับเรื่องร้องเรียนและตอบคำถามจากฐานข้อมูลได้โดยไม่ต้องหยุดพักบริษัทจึงอาจให้ AI รับสายทั่วไปแล้วส่งต่อให้พนักงานเฉพาะสายที่มีปัญหาซับซ้อนพนักงานที่อ่านคำตอบจากสคริปต์เดิมและไม่มีอำนาจตัดสินใจจึงมีโอกาสถูกลดจำนวนมากขึ้นอย่างไรก็ตามลูกค้าที่กำลังโกรธสับสนหรือได้รับความเสียหายอาจไม่ต้องการพูดคุยกับระบบที่ตอบตามขั้นตอนเพียงอย่างเดียวพนักงาน call center ในอนาคตอาจรับสายน้อยลงแต่ละสายจะยากขึ้นเพราะคำถามง่ายๆถูก AI จัดการไปหมดแล้วคนที่จะอยู่รอดจึงต้องมีความรู้มากกว่าสคริปต์สามารถวิเคราะห์ปัญหาตัดสินใจและดูแลอารมณ์ของลูกค้าได้และตอนนี้เราเดินทางมาถึงอันดับที่ 1อาชีพที่งานส่วนใหญ่มีขั้นตอนชัดเจนทำซ้ำได้และ AI สามารถรับช่วงต่อได้แทบทั้งหมดอันดับที่ 1พนักงานคีย์ข้อมูลพนักงานคีย์ข้อมูลมีหน้าที่นำข้อมูลจากเอกสารใบเสร็จแบบฟอร์มหรือไฟล์ต่างๆเข้าสู่ระบบปัจจุบัน AI สามารถอ่านข้อความจากภาพถ่ายและเอกสารจากนั้นแยกชื่อวันที่ตัวเลขและรายละเอียดสำคัญเข้าสู่ฐานข้อมูลได้โดยอัตโนมัติระบบยังตรวจหาข้อมูลซ้ำแจ้งเตือนช่องที่ไม่ครบและเปรียบเทียบเอกสารหลายฉบับได้เร็วกว่าการทำด้วยมนุษย์กระบวนการที่เคยต้องใช้พนักงานนั่งพิมพ์ข้อมูลทีละรายการจึงสามารถทำงานได้เกือบทั้งหมดโดยไม่ต้องมีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องนี่จึงเป็นเหตุผลที่พนักงานคีย์ข้อมูลอยู่ในอันดับ 1ของรายการนี้อย่างไรก็ตามมนุษย์ยังจำเป็นสำหรับการตรวจสอบกรณีที่เอกสารไม่ชัดเจนข้อมูลขัดแย้งหรือระบบอ่านข้อมูลผิดคนที่ทำหน้าที่คีย์ข้อมูลเพียงอย่างเดียวมีความเสี่ยงสูงแต่คนที่พัฒนาไปสู่การตรวจสอบคุณภาพวิเคราะห์ข้อมูลและดูแลระบบอัตโนมัติจะมีโอกาสทำงานต่อได้มากกว่าทางรอดจึงไม่ใช่การแข่งขันกับ AI ว่าใครพิมพ์เร็วกว่าแต่คือการขยับจากผู้กรอกข้อมูลไปเป็นผู้ที่เข้าใจและใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านั้นเมื่อดูครบทั้ง 10 อาชีพแล้วจะเห็นว่าสิ่งที่ AI กำลังแทนที่ไม่ใช่ชื่ออาชีพทั้งหมดแต่เป็นงานบางส่วนที่ทำซ้ำและมีกฎชัดเจนรายงาน Future of Jobs ของ World Economic Forum ประเมินว่าภายในปี 2030 อาจมีตำแหน่งงานเดิมถูกแทนที่ประมาณ 92 ล้านตำแหน่งแต่ขณะเดียวกันอาจมีงานใหม่เกิดขึ้นประมาณ 170 ล้านตำแหน่งนั่นหมายความว่าโลกอาจไม่ได้มีงานน้อยลงแต่คนจำนวนมากอาจไม่มีทักษะตรงกับงานที่กำลังเกิดขึ้นมนุษย์จะเปลี่ยนจากการเป็นผู้ทำทุกขั้นตอนไปเป็นผู้กำหนดเป้าหมายควบคุมตรวจสอบและรับผิดชอบต่อผลงานของ AI สร้างคำตอบได้แต่มนุษย์ต้องตรวจสอบว่าคำตอบนั้นถูกต้องหรือไม่ AI สร้างภาพได้
แต่มนุษย์ต้องตัดสินใจว่าภาพแบบใดเหมาะกับแบรนด์และผู้ชม AI เขียนโค้ดได้แต่มนุษย์ต้องรับผิดชอบเมื่อระบบเกิดข้อผิดพลาดและ AI สามารถพูดคุยกับลูกค้าได้แต่ยังต้องมีมนุษย์กำหนดว่าบริษัทควรปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างไรทักษะที่จะสำคัญมากขึ้นได้แก่ การคิดวิเคราะห์ความคิดสร้างสรรค์การแก้ปัญหาการสื่อสารความเข้าใจมนุษย์และความสามารถในการตรวจสอบสิ่งที่ AI สร้างขึ้นหากอาชีพของคุณอยู่ในรายการนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องรีบลาออกหรือเปลี่ยนอาชีพทันทีสิ่งแรกที่ควรทำคือแยกงานของคุณออกเป็น2 ส่วนใดเป็นงานซ้ำที่ AI สามารถช่วยได้และส่วนใดต้องใช้ประสบการณ์การตัดสินใจและความเข้าใจมนุษย์จากนั้นเรียนรู้การใช้ AI เข้ามาช่วยลดเวลาในงานพื้นฐานแล้วนำเวลาที่เหลือไปพัฒนาทักษะซึ่งเครื่องจักรทำแทนได้ยากเพราะในอีก5 ปีข้างหน้า AI อาจไม่ได้เข้ามาแย่งงานจากมนุษย์ทุกคนแต่คนที่ใช้ AI เป็นอาจเข้ามาแทนที่คนที่ยังทำงานด้วยวิธีเดิมแล้วคุณคิดว่าอาชีพใดควรอยู่ในอันดับ1และงานที่คุณกำลังทำอยู่มีส่วนใดที่ AI เริ่มเข้ามาช่วยหรือแทนที่เราบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปและหากคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีอนาคตและความเปลี่ยนแปลงของโลกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนให้กับช่อง Secret World Files แฟ้มลับโลกเพราะอนาคตอาจมาถึงเร็วกว่าที่เราคิดและคนที่รู้ก่อนย่อมมีเวลาเตรียมตัวมากกว่าเสมอครับ